สวัสดีครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากคลิปที่ผมเล่นคอร์ดเพลงแพ้ทางของวงลามานูนไว้นะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นเลยต้นฉบับแล้วจะอยู่ในคีย์ A นะครับจะมีคอร์ดตามนี้จะเห็นว่ามีคอร์ด5 1คอร์ดนะครับก็ผมจะเอาคาโป้มาคาดไว้ที่ช่องที่2แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเป็น G D E minor แล้วก็ C นะครับคอร์ดจะง่ายขึ้นไม่มีคอร์ดทาบละเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันนะครับเริ่มจากคอร์ด G ก็จะเล่นเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็ตอนเปลี่ยนคอร์ดจะมีขึ้นอีกทีหนึ่งลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงก็เดี๋ยวเล่นคอร์ด G วนอย่างเดียวก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนคอร์ด3 4โอเคคราวนี้ก็ลองเล่นตามคอร์ดที่ใช้ในเพลงนะครับ3 4ก็เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีการตีคอร์ดที่ไม่ยากนะครับแล้วคอร์ดก็ไม่ยากด้วยถ้ายังไงก็ลองดูตามอีกคลิปหนึ่งที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ